กระจอนกระถิกจอนฟอนพังพรนะครับมากินพืชสวนพืชไร่นะครับพี่ๆเกษตรกรคนไหนกำลังมีปัญหาตัวนี้อยู่ก็เอาตัวกรงตัวนี้ไปจัดการได้เลยนะก็กรงตัวนี้ครับเป็นกรงนาสัตว์ไซส์ L นะครับหรือว่าพี่จะเอาไซส์ M ไปก็ได้เนาะไซส์ M กับไซส์ L เนี่ยขนาดใกล้เคียงกันนะครับตัวงานเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กกลมชุบกันวันไหนใช้ยังไงก็ไม่เป็นสนิมตากแดดตากฝนเนี่ยวางไว้ได้เลยครับงานประตูเป็นประตูกระเดื่องแบบ2ชั้นแบบนี้นี่กดยกแบบนี้เสร็จแล้วก็มาเกี่ยวลิงก์ที่ตรงนี้นะครับเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยแป้นด้านในตรงนี้จะยกขึ้นเอาอาหารเอาเหยื่อวางไว้ด้านในแบบนี้นะครับเมื่อไรที่ตันเนี่ยเดินเข้าไปเหยียบแป้นด้านในนี่ประตูปิดแบบนี้ก็จับตัวได้แล้วพี่ๆคนไหนมีปัญหาอย่างที่ผมบอกเอาไปลองดูพิกัดตะกร้าล่างเดี๋ยวฝากไว้ให้ตัวเนี่ยผมบอกเลยสันติวิธีที่ดีแบบไม่ทำร้ายสัตว์คุ้มสะดวกดี